สวัสดีค่ะวิดีโอสอนร้อยลูกปัดรูปหัวใจค่ะก็คือหัวใจลายนี้ได้ลงสอนไปแล้วนะคะแต่ว่าวิดีโอค่อนข้างจะเร็วแล้วก็มีน้องท่านหนึ่งบอกว่าคลิปสอนเร็วไปตามไม่ทันนะคะวิดีโอนี้ก็เลยจะมาตัดต่อให้ใหม่นะคะก็คือเป็นลายเดียวกันวิธีทำเหมือนกันแต่ว่าจะขึ้นวิธีทำให้ดูแบบช้าๆแล้วก็ใส่เสียงอธิบายไปด้วยนะคะอุปกรณ์เราก็จะมีลูกปัดนะคะจะใช้ลูกปัดขนาด6มิลสอนนะคะในวิดีโอนี้แล้วก็อะไหล่พวงกุญแจนะคะเอ็นเราจะใช้ได้2เบอร์ค่ะเบอร์30กับ35นะคะเริ่มต้นเราจะทำแบบนี้ก่อนนะคะทำแบบนี้ขึ้นมา1แถวก็คือความยาวตรงกลางจะนับได้8เมตรนะคะสตาร์ทเริ่มต้นให้เราร้อยลงมาก่อน4เม็ดนะแบบนี้นะคะร้อยลงมา4เม็ดแล้วเราก็สวนเม็ดบนสุดค่ะคือเม็ดที่อยู่ซ้ายมือเราอะนะสวนลงมามันก็จะออกมาเป็น4เม็ดเรียงกันแบบนี้นะคะต่อไปเราก็จะใส่เม็ดทางขวา1ค่ะซ้าย2ค่ะแล้วก็สวนเม็ดที่2ทางซ้ายสวนลงมาเลยค่ะเดี๋ยวค่ะมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะคะเราก็ทำเหมือนเดิมอีกค่ะขวา1ซ้าย2แล้วก็สวนเม็ดที่2ลงมานะคะวิธีทำเหมือนกันทุกสเต็ปเลยค่ะก็คือใส่ขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดแล้วก็สวนเม็ดทางซ้ายทำเหมือนเดิมค่ะขวา1ซ้าย2สวนเม็ดที่2ทางซ้ายทำทั้งหมด8ครั้งนะคะเมื่อทำ8ครั้งแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเมื่อนับเม็ดกลางก็จะได้8เม็ดนะแบบนี้นะคะจากนั้นให้เราใส่แค่ข้างละ1เม็ดค่ะแล้วเราก็ไปร้อยกับเม็ดฝั่งตรงข้ามนะคะเม็ดนี้นะคะมันจะอยู่ตรงข้ามกันเลยค่ะเส้นทางขวานะคะร้อยเชื่อมขึ้นไปแล้วก็จับมัดให้แน่นๆเลยนะคะตรงนี้ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปค่ะเราจะหยิบเอ็น1เส้นมาร้อยไปทางขวา1เม็ดนะคะและเอ็นเส้นทางซ้ายก็ทำเหมือนกันร้อยไปทางซ้าย1เม็ดค่ะทีนี้เอ็นมันก็จะอยู่ใน2เม็ดตรงมุมเลยนะคะแบบนี้นะคะต่อไปค่ะเราจะใส่เม็ดทางซ้าย2เม็ดลงมาค่ะใส่ซ้าย2เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมาขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดนะคะทำเหมือนเดิมค่ะซ้ายใส่2เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะต่อไปซ้ายก็ใส่2เม็ดทำอีกครั้งนะคะแล้วก็สวนเม็ดที่2ลงมานะคะพอถึงตรงนี้เส้นทางขวาเราจะร้อยสอดเอ็นข้ามไป2นะคะ
ต่อไปให้เราใส่แค่1 เม็ดค่ะใส่1 เม็ดสวนลงมาเลยนะคะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะแล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายลงมา2 เม็ดนะคะสวนลงมาเลยค่ะตรงนี้ใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป2 เม็ดค่ะแล้วก็ใส่1 เม็ดสวนลงมาเลยนะคะต่อไปเราจะใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะแล้วก็ใส่1 เม็ดค่ะใส่1 เม็ดสวนลงมาเลยนะคะใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะเส้นทางซ้ายก็ทำเหมือนกันนะคะร้อยข้ามไป1ตรงนี้เอ็นจะมาเจอกันอยู่แล้วนะคะให้เราจับมัดให้แน่นๆเลยค่ะให้เรามัดซะหน่อยมันจะได้ตึงๆสวยๆนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือส่วนล่างเราทำเสร็จแล้วต่อไปเราจะร้อยเอ็นขึ้นมา2 เม็ดด้านบนนี้นะคะเราจะร้อยย้ายเอ็นขึ้นมานะคะให้เราร้อยไปที่เม็ดที่1 2 3 4หยิบเอ็น1 เส้นมาร้อยขึ้นไป4 เม็ดค่ะต่อไปเอ็นอีกเส้นร้อยขึ้นไปค่ะ1 2 3 4 เม็ดนะคะร้อยขึ้นไปเลยอันนี้ก็คือวิธีย้ายเอ็นนะคะเราจะร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปด้านบนเพื่อจะทำส่วนบนนะคะเอ็นก็จะอยู่ใน2 เม็ดแบบนี้นะขั้นตอนต่อไปให้เราใส่ทางซ้ายลงมา2 เม็ดนะคะแล้วก็สวนทั้ง2 เม็ดเลยนะคะตรงนี้ปกติเราจะสวนแค่1แต่จุดนี้สวน2 เม็ดนะจากนั้นค่ะเส้นทางขวาเราจะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1 เม็ดค่ะเส้นทางซ้ายเราก็ทำเหมือนกันนะคะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1นะคะตอนนี้เอ็นก็จะอยู่ใน4 เม็ดนะคะอยู่ใน4 เม็ดด้านบนแบบนี้นะมันจะอยู่ตรงกลางเลยให้เราใส่1 เม็ดค่ะสวนลงมาเลยค่ะต่อไปเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1 เม็ดนะคะเส้นทางซ้ายทำเหมือนกันนะคะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะจากนั้นใส่2แล้วก็ทำเหมือนเดิมก็คือสวนไปทั้ง2 เม็ดเลยนะคะเราจะทำฝั่งนี้ให้เหมือนกับฝั่งเมื่อกี้ค่ะคือ2 ฝั่งทำให้เหมือนกันนะเมื่อสวนลงมาทั้ง2 เม็ดแล้วเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไป2ให้เอ็นมาเจอกันตรงนี้แล้วก็จับมัดแน่นๆเลยนะคะก็จะได้หัวใจออกมาเป็นแบบนี้นะคะเอ็นทั้ง2 เส้นเราจะร้อยเก็บเอ็นนะคะดึงปมที่เรามัดแอบเข้าไปด้านในให้งานดูสวยๆนะจากนั้นก็ร้อยเก็บเอ็นร้อยซิกแซกไปมาทางไหนก็ได้ค่ะร้อยเก็บเอ็นทั้ง2 เส้น
เสร็จแล้วเราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ได้แล้วค่ะรูปหัวใจน่ารักประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือน2ชิ้นประกบกันนะคะ ก็คือลายเหมือน3มิตินะคะเราจะใช้สีอะไรทำก็ได้นะคะแล้วแต่เราชอบเลยค่ะเดี๋ยววิดีโอน่าจะมาทำเป็นแบบนี้นะคะขาวแดงก็คือจะมีสีขาวอยู่ตรงกลางด้านละ4เม็ดนะคะจริงๆวิธีทำก็เหมือนกันนะคะมันต่างกันแค่ตรงที่เราใส่สีขาวเข้ามานะคะเอาเป็นเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้ดูนะคะ2อันนี้คือเม็ดขนาด4มิลค่ะมันก็เลยจะดูเล็กลงมานะคะอย่างทางซ้ายสีชมพูคือเม็ด6มิลนะคะวิดีโอจบแล้วค่ะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ